เ
เอาไปเดียวเก็บเอาละ เพิ่มข้าวคะแนนไข่เจียวนะคะอันนี้ใส่กล่องค่ะประมาณหมดเลยกาแฟกาแฟเย็น กาแฟเย็นค่ะกาแฟเย็นกาแฟเย็นนะ10 บาทนะหายไปไหนอะพี่ ร้องไห้จะกลับบ้าน เอามากาแฟเต้ๆไปนะโอ้ได้คุณกินรู้เดี๋ยวได้เยอะมากๆนะ เดี๋ยวเปล่า